ไหนคุณพี่ทันเลข 7เขียนเสร็จยังครับนี่เลข 7อันนี้เขียนให้ตรงแค่นี้ลูกเอาเสร็จแล้วเหรอยังเหลืออีกตั้งตัวหนึ่งนะลูกไหนสระอือด้วยลูกมอเอืองอเมืองถูกต้องครับลูกถูกต้องน่ารักมากเก่งมากลูกไม่ต้องหกพี่กะอะไรคุณไม่ต้องหกพี่กะหอมสิคุณพี่การทำถูกต้องไงลูไม่กต้องผิดด้วยไม่ผิดถูกเนี่ยพี่ดอเอือดอเดือสระอือด้วยลูกสระอือค่ะนี่ถูกต้องครับลูกแม่ขับหนูให้ลูกอันไหนนะคะที่มาเป็นลูกไม่เป็นไรลูกอ่ะคุณพี่ทันเขียนเลข 7อันนี้ให้เสร็จสิลูกไม่เอาหนูจะกินหิวเอาทานเลยลูกทานเลยทำไมมันเย็นมากแม่ทำไมมันเย็นเย็นสิลูกน้ำเย็นอ๋ออ่างก่อนไหมลูกอันนี้ก่อนค่ะลูกระบายอันนี้อ่างก่อนสิลูกแม่คะทำไมมันลืมได้ด้วยครับมันยืนมองหนูอยู่ลูกมันลืมมองใครมองพี่การกับคุณพี่การกับคุณพี่ทันลูกไม่ดูสิมาดูสิมามองแม่แหพี่การอ่างลูกแม่ขับข้ออะไรเดี๋ยวลูกคุณพี่การใช้สมาธิอยู่แล้วก็สระอือครับลูกสระอือบนขอฝาครับโอเคระบายสีเลยครับคุณพี่ทันครับเบาๆหน่อยลูกพี่ทำงานอยู่เดี๋ยวหนีบมือนะลูกไม่มีคุณน้องระวังหน่อยสิครับพอไม่มาปิดไม่ได้ไม่ทำไมมาปิดไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงลูกพี่การทำการบ้านอยู่คุณพี่ทันเสร็จแล้วหรอเบาๆหน่อยลูกโอ้ยโยกแปลกมากทำไมทำนั้นคุณพี่ทันนับจรวดคุณพี่การที่มีกี่ลำของหนูมีกี่ลำนับถูกไหมนับดูก่อนมีเท่าไหร่จะตรวจเหรอใช่ค่ะเนี่ยนับดูที่ถ้างั้นแม่คุยกับพี่การแล้วแม่มาคุยกับคุณพี่ทันแล้วคุณพี่การจะเสร็จแล้วเนี่ยหนูเสร็จแล้วหนูเสร็จแล้วเหรอครับเลข 7ตัวเลขหนูยังเขียนไม่เสร็จเลยครับลูกเจ็บมาก เจ็บอะไรไม่เอาน้ำหอมจะเอายาใหม่เอายาใหม่อีกรอแป๊บนึงลูกมันไม่สวยตีเลยนั่นแมลงวันฝ้ายนั่นน่ะฝ้ายไหนเดี๋ยวมันนี่ตีมันเลยมันมาจากไหนนี่ไล่มันไปเลยไม่ตัวไรสมัครเลยตรงไหนอีกครับลูก